ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Another Vlog ของเรานะฮะคลิปนี้จะเป็นแนวแบบ Weekend Reset Routine ที่ช่วงแบบสุดสัปดาห์หรือว่าช่วงไหนที่ว่างๆสัก2วันติดกันนัดก็จะทำเพื่อ reset ตัวเองนะคะมันจะเป็นรูทีนที่สามารถ anti burnout ได้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ในคลิปนี้ก็เลยจะมีกิจกรรมที่เป็น low dopamineเยอะเลยนะคะคือโดพามีนอ่ะมันเป็นสารกระตุ้นความพึงพอใจใช่ไหมแล้วปกติในวันหนึ่งของเราเนี่ยเราได้รับโดพามีนกันสูงมากนะคะไม่ว่าจะเป็นถ่าย TikTok ทำงานไปด้วยดูทีวีไปด้วยหรือว่าแบบฟังเสียงนู่นเสียงนี่คือทุกอย่างมันไวไปหมดมันมีสิ่งกระตุ้นให้เรามีความสุขได้แบบไวและเร็วมากๆคือนั่นอยากจะลดไอ้ไฮโดพามีนนั้นให้มันบาลานซ์มากขึ้นมันก็จะเป็นกิจกรรมอะไรที่ช้าๆสบายๆอย่างเช่นเมื่อกี้ทำไปแล้วล้างจานนั่นเองเดี๋ยวไปดูว่าคลิปนี้มีรีเซ็ตรูทีนอะไรบ้างและอะไรที่เป็นโลโดพามีนที่เราชอบทำนะคะแต่อย่างแรกที่สุดเลยคือถ้าบ้านสะอาดจิตใจก็ผ่องใสค่ะเก็บบ้านก่อน Hello Rocky I'm here. Start cleaningและนี่คือคุณสะอาดฉบับอัปเดต 2025 นะคะชีแบบว่าเป็นเลขาสาวมากความสามารถและรุ่นนี้เดินเร็วมากเดินเร็วจนน่ากลัวสิ่งที่ซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยจะพอไม้แขวนเสื้อหรือว่าซื้อเราแขวนเสื้อมาเพิ่มอีกสักอันดีแต่ถ้ายิ่งมีเยอะมันก็จะยิ่งบวมไปเรื่อยๆตายเถอะนี่กระเป๋าไปเที่ยวจะเดือนหนึ่งแล้วยังไม่แกะ
จริงๆเราขี้เกียจกว่าที่ทุกคนคิดนะคะสีนี้สวยฮะนี่ซื้อไม้แขวนเสื้อมาใหม่เยอะมากเลยนะคิดว่ายังไงก็พอแต่พอมานั่งแขวนก็มันจะพอจริงๆใช่ไหมยับมากเดี๋ยวค่อยไปรีดใหม่แล้วกันน่าชอบมีปัญหากับเสื้อผ้าว่าแบบหาเสื้อผ้าไม่ค่อยเจอเพราะชอบแบบย้ายไปย้ายมาย้ายไปบ้านชนบ้างย้ายมาบ้านออฟฟิศบ้างมันก็เลยสปิดสปานเพราะฉะนั้นการจัดเสื้อผ้าน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่นัทได้จัดบ่อยที่สุดแหละมากกว่าถูบ้านอีกมั้งข้างนอกนัทไม่ได้ออกจากบ้านมาประมาณ5 วันแล้ว นี่ก็เลยจะเป็นวันที่โอ้สวยมากว้าวโซฟาสวยนะเนี่ยน้ำเงินอันนั้นก็สวยพรมก็สวยนี่ก็เลยจะเป็นวันที่มาเดินเล่นนะคะจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้ออะไรหรอกเพราะว่าแค่มาเดินเปลี่ยนบรรยากาศก็รู้สึกว่าจิตใจแจ่มใสแล้วก็บ้านยัดอะไรไม่ได้แล้วด้วยสีเข้มอันนี้สวยน่าเอาไว้นั่งเล่นโทรศัพท์อุ้ยตู้สีนี้นั่งเนี่ยตู้สีนี้เอาไปใส่หนังสือที่บ้านน่ารักนะถังน้ำผึ้งน่ารักจังMás que una obsesión, me tienes a tus pies. ที่จะป้ายยาต่อไปแบบไม่สิ้นสุดวันอาทิตย์จะเป็นวันที่มาเสพยาใจนะคะก็คือการตอบคอมเมนต์ใน YouTube นั่นเองเป็นช่วงที่ได้คุยกับทุกท่านสนุกมากแล้วก็เป็นยาใจชั้นดีมาก
นี่แหละรีเซ็ตสุดๆอ๋อลืมว่าสายตามันจะเป็นมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ นี่พยายามจะยืนให้บ่อยขึ้นเพราะว่าเหมือนตอนนั่งทำงานใช่ปะเราเป็นคนติดแบบเอาขาข้างนึงขึ้นมาชันปรากฏว่าหลังล่างข้างนั้นปวดมากก็เลยโอเคต้องเลิกชันขาขึ้นมาตอนทำงานจะยืนให้มากขึ้นนะคะ We used to have each other's playlists. No. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways. But your heart. เรามีคลาสตอน 11 โมงยังไม่ถึงเวลาก็เลย มานั่งอ่านหนังสือรอที่คาเฟ่นะคะ ช่วงนี้คือแบบว่าจิตใจแบบอยากเปิดหนังสืออยากดมกลิ่นหนังสือมาก แล้วก็ของเยอะแยะมากมาย But who cares? You said that we're over. Hands under covers alone. This time. But everything I see still reminds me of you. Bag of all your things. The memories of when I kissed you. Remember when we used to say to each other, we belong together, me and you forever. Tell me where you've been, yeah, since our break. I'm sorry that I blamed ya for things you can't control. I've been in a daze. I left my heart out to you so you could see me through. Though you still deserve better. You stick คลาสเนี้ยที่ไปออกกำลังกายอ่ะก็คือคลาสที่เราไปเล่นพิลาทิสนั่นแหละแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปเล่นพิลาทิสนะคะ ไปเล่นบาร์คลาสมันเป็นการออกกำลังกายที่ใหม่สำหรับนัดมากแต่ก็สนุกดีแล้วก็จะเล่นสลับแบบนี้แหละระหว่างบาร์คลาสกับพิลาทิสนะคะ ที่นัดมาออกอ่ะมันอยู่ไกลกว่าบ้านนัดมากเลยเพราะว่าสตูเขาอยู่บางแสนแต่นัดก็โอเคขับรถมาครึ่งชั่วโมงก็โอเคเพราะว่าแบบถ้าเทียบกันระหว่างขับรถในกรุงเทพครึ่งชั่วโมงกับขับรถที่ต่างจังหวัดครึ่งชั่วโมงเรารู้สึกว่าขับรถครึ่งชั่วโมงที่ต่างจังหวัดอะฟินรถมันไม่ได้ติดรถมันไม่ได้เยอะไม่ใช่ชั่วโมงเร่งรีบขนาดนั้นนะก็เลยขับมาออกกำลังกายอาทิตย์ละครั้งนะคะประมาณนั้น โอเค โ
และนี่คือกิจกรรมปิดท้ายของวันนี้ค่ะ เป็นแอนตี้เบิร์นเอาท์ที่ดีจริงๆเชื่อแล้วว่าจิตวิญญาณการเป็นนักต่อมันอยู่ในสายเลือดจริงๆเพราะว่าชอบมากกับอะไรที่แบบต้องต่อแบบนี้นะคิดว่าอันนี้น่าจะต่อได้อยู่มั้งนะเพราะตอนแรกคิดอยู่ว่าจะต่อเป็นอันนี้ดีไหมพอซื้อมาหลายเดือนแล้วหรือว่าจะต่ออันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งไปซื้อจิ๊กซอว์จากฮอกไกโดมานะคะแต่ก็อะไรซื้อก่อนก็ต้องต่อก่อนก็เลยมาต่อบ้านของ Low Life ก่อนนะฮะแล้วเหมือนอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ที่ต่อได้โดยไม่ต้องใช้กาวนะคะมันก็จะใช้ง่ายมากขึ้นแต่ว่านักก็ไม่เคยต่ออย่างนี้เหมือนกันไม่รู้จะเป็นยังไงโอ้ my god ต้องทำได้เซ่ถ้าเกิดช่วงไหนที่มันมีเวลาแค่สั้นๆในการทำงานอดิเรกแบบไม่ได้มีฟิลหยุดยาวที่จะออกไปทำเวิร์กช็อปข้างนอกหรือว่าไปทำอะไรที่ฮิวใจได้นานๆขนาดนั้นนะคะก็นี่แหละจะหากิจกรรมทำในบ้านเอาอุ้ยเป็นพื้นก้างปลาเหมือนที่บ้านออฟฟิศเลยรายละเอียดดีมากเลยอะงานอดิเรกที่จะทำอะเราจะเลือกจากการที่ผลงานที่มันออกมาต้องสวยแน่นอนโดยที่เราไม่ต้องคิดเองเพราะฉะนั้นไอ้พวกตัวต่อเลโก้ต่อจิ๊กซอว์อะไรเงี้ยคือเราค่อยๆทำไปตามคู่มือก็ได้ยังไงผลลัพธ์ที่มันออกมามันก็จะสวย 100% อยู่แล้วเพราะฉะนั้นงานอดิเรกประเภทที่เป็นแบบกระดาษแคนวาสเปล่าๆแล้วให้นั่งวาดรูปเพื่อเยียวยาจิตใจเนี่ยน่าจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะเครียด เพราะเราอยากให้งานมันออกมาสวยก็เลยจะถูกโฉลกกับพวกอะไรที่ยังไงไฟนอลมันก็ออกมาดูดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันจะได้แบบปล่อยจอยจริงๆไม่ต้องคิดอะไรจริงๆโอ้ฟิลเหมือนต่อเฟอร์อีเกียเลยแต่กลัวจะหักคำ